สวัสดีครับทุกคนเรายังอยู่ในชุดคลิปซีรีส์ The Asperger Story by P สุรเชษฐ์สำหรับคลิปนี้เป็นตอนที่ 2 มีชื่อตอนว่าทำไมถึงยอมบอกเป็นสาธารณะสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาเล่าให้ฟังว่าอะไรที่ทำให้ผมตัดสินใจที่จะมาบอกกับทุกๆคนว่าผมเป็น Asperger Syndrome จะเล่าให้ฟังถึงที่มาที่ไปกันว่าทำไมผมถึงตัดสินใจแบบนั้นและเราจะมีวิธีในการตัดสินใจอย่างไรว่าควรจะบอกใครว่าเป็น Asperger Syndrome ไหมเพราะว่าในปัจจุบันนี้สังคมไทยยังก้ำกึ่งอยู่เนาะคือถึงแม้ว่าสังคมไทยอาจจะเปิดรับเด็กพิเศษมากขึ้นแล้วก็ตามแต่ว่ามันก็ยังก้ำกึ่งอยู่ดีเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังกันว่าเราควรจะบอกใครหรือไม่ควรจะบอกใครดีเนาะเดี๋ยวเราจะมาเล่าถึงที่มาที่ไปกันครับว่าทำไมผมถึงมาบอกนะต้องเล่าเท้าความกันอย่างนี้กันก่อนครับว่าด้วยความที่ว่า Asperger Syndrome เนี่ยอาการมันน้อยอยู่แล้วเนาะถ้าคนที่เป็นออทิสติกที่เป็นเยอะๆอันนี้ปิดบังกันไม่ได้แน่นอนนะครับเพราะอาการมันเยอะแต่พอเป็น Asperger Syndrome ปุ๊บเนี่ยอาการมันน้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นต้องบอกใครก็ได้ว่าเป็นด้วยความที่ว่ามันตีเนียนได้พอมันเป็นน้อยมันเลยเนียนได้แต่คนก็จะตัดสินนะครับว่าคนเป็นโรคนี้จะมีนิสัยที่ไม่ดีแทนเพราะว่าด้วยความที่ว่าเขาไม่รู้ว่าเป็นโรคนี้ไงเข้าใจใช่ป่ะเขาก็เลยจะตัดสินจากพฤติกรรมซึ่งมันก็เลยกลายเป็นว่าเป็นคนที่นิสัยไม่ดีแทนเช่นเป็นคนที่มีนิสัยตรงไปตรงมาซื่อกวนตีนดูมึนๆอะไรแบบนี้เป็นคนที่ไม่เข้าใจมารยาทกาลเทศะอะไรแบบนี้เป็นคนที่นั่นแหละก็คือมึนๆอะไรอย่างเงี้ยตรงไปตรงมาอะไรอย่างเงี้ยกวนตีนอะไรอย่างเงี้ยแบบดูเป็นคนมีอีโก้ดูเป็นคนเห็นแก่ตัวอะไรแบบนี้ก็ได้แล้วแต่คนจะตีความเนาะซึ่งผมเลยมองว่าถ้ามันเป็นแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยคนก็จะยิ่งไม่รู้จักเข้าไปใหญ่อีกเนาะผมก็เลยตัดสินใจว่าถ้าอย่างนั้นน่ะเรายอมบอกดีกว่าเนาะว่าคือเราควรจะให้ข้อมูลแก่สังคมคือถ้าเกิดคนไม่รู้จักโรคนี้คนไทยไม่รู้จักโรคนี้แล้วเรายิ่งไม่ให้ข้อมูลน่ะก็จะยิ่งไม่มีคนรู้จักเข้าไปใหญ่อีกนะแต่ว่าคนที่เขาเป็นโรคนี้เขาก็ไม่อยากบอกเพราะด้วยความที่ว่ามันเสี่ยงแบบนี้แหละเขาก็เลยไม่อยากบอกเขาเลยตีเนียนได้เขาเลยขอตีเนียนดีกว่าเพราะว่ามันเสี่ยงกับการที่บอกไปแล้วคนจะไม่เข้าใจแล้วจะยิ่งเกิดการตีตาหรือยิ่งเกิดการแบบแกล้งบูลลี่หรือการจับผิดอะไรเข้าไปใหญ่อีกก็เลยตัดสินใจจะไม่บอกกันเนาะคนเป็นโรคนี้เขาเลยพอจะตีเนียนได้ก็จะตีเนียนซึ่งผมก็ใช้วิธีนี้จนกระทั่งถึงอายุ25ถึงมาบอกที่หลังผมคิดอย่างนี้ผมคิดว่าถ้าเกิดว่าเราไม่บอกกันเนี่ยก็จะยิ่งไม่มีคนรู้จักโรคนี้เข้าไปใหญ่อีกแต่ถ้าเราบอกเนี่ยก็อาจจะมีคนต้องการข้อมูลเป็นการให้ข้อมูลแก่สังคมมากยิ่งขึ้นเพื่อที่จะเอาไปในการที่จะใช้ในการอยู่ร่วมกับคนเป็นโรคนี้ได้หรือว่าใช้ในการทำความเข้าใจหรือว่าใช้ในการพัฒนาคนที่เป็นโรคนี้ได้ผมเลยตัดสินใจว่าถ้าอย่างนั้นบอกดีกว่าสำหรับผมแต่มาบอกในวันที่เราพร้อมย้อนเวลากลับไปช่วงประมาณปี2547-2548ในตอนนั้นผมเรียนอยู่ชั้นประมาณป.3 ป.4คุณแม่เนี่ยได้ถามคุณหมอนะเพราะคือในตอนนั้นถูกวินิจฉัยว่าเป็น Asperger Syndrome ไปแล้วคุณแม่ได้ถามคุณหมอว่าผมควรจะย้ายโรงเรียนไปเรียนโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนร่วมดีไหมนะแต่ว่าคุณหมอมองว่าไม่จำเป็นเพราะว่าด้วยความที่ว่าเป็นน้อยขนาดนี้มันพอจะตีเนียนได้ให้เรียนโรงเรียนปกติไปดีกว่าเรียนโรงเรียนเดิมนี่แหละที่เป็นโรงเรียนชายล้วนปกตินี่แหละเรียนโรงเรียนนี้ไปแหละพออะไรอย่างนี้ซึ่งการเรียนแบบนี้จะช่วยทำให้เกิดการพัฒนาได้มากกว่าก็เลยตัดสินใจที่จะเรียนโรงเรียนนี้ไปเนาะแล้วก็พอตีเนียนได้ก็ตีเนียนไปเพราะว่าด้วยความที่ว่ามันไม่จำเป็นต้องไปบอกใครเพราะบอกไปแล้วเนี่ยก็มีโอกาสที่จะไม่เข้าใจด้วยความที่ว่ามีรุ่นพี่เคยบอกพอบอกไปปุ๊บครูไปบอกเพื่อนพอบอกเพื่อนปุ๊บคราวนี้เพื่อนตีตาเพื่อนแกล้งกันเลยอะไรแบบนี้นะคือมันอาจจะบอกตรงๆแบบนั้นไม่ได้ไงคือถ้าเป็นโรงเรียนที่มีครูการศึกษาพิเศษเขาจะมีเทคนิคในการบอกอาจจะเป็นเทคนิคเช่นผ่านกิจกรรมอะไรแบบนี้หรือว่าอาจจะบอกเป็นบางคนเพื่อสร้างบัดดี้ขึ้นมาให้เด็กแต่พอเป็นครูโรงเรียนปกติปุ๊บเขาไม่รู้เทคนิคพวกนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยใช้วิธีบอกตรงๆพอบอกตรงๆไปปุ๊บเนี่ยนั่นแหละเพื่อนไม่เข้าใจเพื่อนก็แกล้งอะไรแบบนี้อีกเนาะส่วนสำหรับผมเนี่ยคุณหมอแนะนำว่าไม่ควรบอกแล้วก็ไม่ต้องไปบอกใครว่าเป็นเนียนๆไปดีกว่านะครับซึ่งผมก็ใช้วิธีที่ไม่บอกใครเหมือนกันคุณแม่เนี่ยเคยลองบอกครูตอนชั้นป.3 ป.4 ไปแต่พอบอกไปปุ๊บครูก็ไม่เข้าใจครูไม่รู้จักก็เลยตัดสินใจตามหมอแหละก็คือไม่ต้องไปบอกดีแล้วนะครับก็ไม่ต้องไปบอกใครเลยก็เลยตัดสินใจว่าไม่เคยบอกครูแล้วไม่เคยบอกเพื่อนคนไหนอีกเลยหลังจากนั้นว่าเป็น Asperger Syndrome เนาะก็ให้เขาใช้วิธีเรียนรู้จากตัวเราเองไปซึ่งนั่นแหละเพื่อนส่วนใหญ่ก็จะมองว่าผมแปลกๆเขาไม่รู้ว่าเราเป็นอะไรแต่เขาก็มองออกว่าไม่ปกติเขาก็จะรู้สึกว่าเราแปลกๆแล้วก็นั่นแหละเขาก็จะมองว่าเราเป็นคนกวนตีนมึนๆอะไรอย่างเงี้ยอะไรประมาณนี้ครับเป็นคนคิดไม่เหมือนคนอื่นอะไรแบบนี้นี่คือสิ่งที่เจอส่วนเรื่องการโดนแกล้งเนี่ยก็โดนประถมปลายเนี่ยเริ่มโดนแล้วแต่มาโดนหนักจริงๆคือตอนมัธยมต้นเนาะใครอยากรู้เดี๋ยวเราลองไปเจาะลึกกันอีกทีนึงในตอน
ในตอนโดนแกล้งก็ได้นะครับแล้วก็จริงๆเคยทำคอนเทนต์เรื่องโดนแกล้งไปแล้วนะลองไปย้อนดูก็ได้อันนั้นจะบอกละเอียดเลยว่าโดนแกล้งอะไรบ้างเนาะนั่นแหละอะไรประมาณนี้นะครับที่ผมโดนมาเนาะก็ประมาณนี้แล้วก็ไม่เคยบอกใครอีกเลยหลังจากนั้นแล้วก็ใช้วิธีตีเนียนอย่างนี้ไปก็ไม่เป็นไรให้คนอื่นตัดสินเราว่าเรานิสัยไม่ดีไปก็ได้อะไรแบบนี้ก็แต่เราไม่ได้ตั้งใจจริงๆก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันแต่ว่าในเมื่อบอกไปแล้วไม่มีประโยชน์ก็อย่าไปบอกก็เลยใช้วิธีตีเนียนไปเรื่อยๆแบบนี้ครับผมก็ใช้วิธีตีเนียนแบบนั้นมาเรื่อยๆครับด้วยความที่ว่าบอกไปมันมีความเสี่ยงถูกต้องป่ะก็เลยไม่บอกดีกว่าเนี้ยเดี๋ยวจะซวยเปล่าๆก็เลยไม่บอกก็เลยตีเนียนมาเรื่อยๆซึ่งเพื่อนเขาก็ทำความเข้าใจกับเราไปเองเขาก็รู้แหละว่าเราแปลกๆไม่เหมือนคนอื่นแต่ว่าเขาก็ไม่รู้ว่าเราเป็นอะไรไงแต่ว่าเอาเป็นว่าเขาก็มองว่าเราก็เป็นคนที่นิสัยไม่ดีนะครับเขาใช้เกณฑ์คนปกติมาตัดสินเราว่าเราเป็นคนนิสัยไม่ดีนะครับอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้เนาะว่าเป็นคนแปลกๆมึนๆกวนตีนอะไรก็ว่าไปดูมึนๆไร้มารยาทอะไรก็ว่าไปอะไรแบบนี้นะหน้าแกล้งอะไรแบบนี้แล้วก็นั่นแหละแต่ว่าด้วยความที่ว่าผมมีพื้นนิสัยที่มองโลกในแง่ดีเป็นคนที่แบบไม่ค่อยคิดแค้นใครเท่าไหร่อะไรเงี้ยเป็นคนแบบใจดีอะไรเงี้ยเป็นคนมองโลกในแง่ดีแล้วกันก็เลยทำให้มีเพื่อนบางคนเนี่ยเขาก็ยอมคบเราในตัวก็มีเพื่อนบางคนที่เขายอมรับเราได้เขาก็คบเรานะแต่ว่ามันก็มีเพื่อนบางคนที่เขาไม่ชอบเราเขาก็แกล้งเราอย่างนี้ก็มีมันก็มีทั้งสองแบบแล้วก็ใช้วิธีแบบนี้ตีเนียนมาเรื่อยๆโดยที่ไม่บอกใครมาเรื่อยๆเนาะจนกระทั่งถึงชั้นม.6 นะก่อนหน้านี้ก็คือให้เพื่อนๆเนี่ยเรียนรู้เราไปเองว่าเราเป็นยังไงแบบนี้มันก็มีทั้งคนยอมรับเราได้แล้วก็ยอมรับเราไม่ได้ครับพอผมเรียนถึงชั้นม.6 เนี่ยตอนนั้นก็ใกล้จะเรียนจบแล้วผมก็มาคิดแบบตอนนี้ก็คือผมมาคิดว่าถ้าเกิดว่าโรคเนี้ยไม่มีใครรู้จักแล้วเรายิ่งไม่บอกใครเนี่ยมันก็จะยิ่งไม่มีคนรู้จักเข้าไปใหญ่นึกออกไหมผมเลยคิดว่ามันควรจะต้องประโคมข่าวไปเยอะๆเพื่อทำให้คนรู้จักมากขึ้นแต่ใครจะกล้าบอกผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะแบบนี้ผมก็เลยตัดสินใจว่าถ้างั้นเนี่ยอยากรู้ว่าจะเป็นยังไงถ้าเราบอกว่าเราเป็นโรคนี้เลยตัดสินใจบอกเพื่อนไปสักประมาณ 2-3 คนแล้วก็บอกครูแนะแนวตอนนั้นตอนม.6 ใกล้จะเรียนจบแล้วที่ผมตัดสินใจบอกครูแนะแนวเนี่ยก็เพราะว่าด้วยความที่ว่าผมเข้าใจว่าครูแนะแนวเนี่ยน่าจะพอเข้าใจเพราะว่าด้วยความที่ว่าเขาเรียนจิตวิทยามาอะไรแบบนี้เนาะซึ่งในความเป็นจริงเนี่ยในตอนนี้ผมเข้าใจแล้วผมเข้าใจผิดแอบบอกเพราะความเป็นจริงแล้วครูแนะแนวเขาก็ไม่ได้เรียนเรื่องเด็กพิเศษมาโดยตรงเนาะเขาก็มีขอบเขตของเขาอยู่อะไรแบบนี้เขาก็ไม่ได้เข้าใจเด็กพิเศษขนาดนั้นนะแอบบอกก่อนแต่ว่าไม่เป็นไรในตอนนั้นผมเข้าใจอย่างนั้นว่าเขาน่าจะเข้าใจก็เลยบอกครูแนะแนวไปพอบอกไปปุ๊บครูแนะแนวเขาก็รับรู้แล้วเขาก็พอมองออกแหละว่าเราน่าจะเป็นเพราะว่าด้วยความที่ว่ามันมีเด็กคนอื่นเป็นเขาเลยพอเดาได้แต่เขาไม่รู้วิธีช่วยเหลือเราเพราะเขาไม่ได้เรียนมาไงเขาเลยไม่รู้วิธีช่วยเหลือเราเขาก็แค่รับรู้ว่าเราเป็นเขาก็ให้คำแนะนำแบบเดียวกันกับที่เขาให้คำแนะนำกับคนปกติไปแบบนั้นแหละอะไรแบบนี้เขาก็ช่วยเหลือเรานะไม่ใช่ว่าเขาไม่ช่วยแต่เขาช่วยเราเหมือนกับที่เขาช่วยคนปกติเพราะเขาไม่รู้วิธีช่วยเหลือเราเป็นพิเศษอะไรแบบนี้แค่นั้นเองส่วนบอกเพื่อนไปเนี่ยได้ลองบอกเพื่อนไปประมาณ 2-3 คนก็อยากรู้ว่าเพื่อนเนี่ยจะตอบกลับมาว่าไงก็เพื่อนเขาก็ไม่ว่าอะไรนะเขาก็บอกแค่ว่าเขาก็รู้แหละว่าเราไม่ปกติเรามีบางอย่างแปลกๆคิดอะไรไม่เหมือนคนอื่นแต่เขาไม่รู้ว่าเราเป็นอะไรแต่พอเขารู้แล้วเนี่ยเขาก็ไม่ว่าอะไรก็มีคนหนึ่งก็พูดกลับมาเลยว่าคือมึงจะเป็นอะไรก็เรื่องของมึงเหอะแต่มึงเป็นเพื่อนกูเขาพูดแบบนี้กลับมาเลยอะไรแบบนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเนาะอะไรแบบนี้แล้วก็หลังจากนั้นก็เคยบอกเพื่อนบางคนหลายคนแหละลองบอกอีกทีนึงตอนที่เรียนจบไปแล้วตอนที่แบบแยกย้ายกันแล้วเพราะว่ารู้สึกว่ามันไม่มีผลกระทบแล้วไงด้วยความที่ว่ามันแยกย้ายกันไปแล้วเนาะมันไม่ได้เรียนอยู่ห้องเดียวกันแล้วคือมันไม่ได้เรียนในลักษณะของการที่ถูกบังคับให้เรียนอยู่ด้วยกันเพราะว่าถ้าถูกบังคับให้เรียนอยู่ด้วยกันเนี่ยบอกไปปุ๊บเกิดปัญหาขึ้นมาเนี่ยซวยนะครับอาจจะถูกแกล้งถูกตีตาถูกแบ่งแยกไม่มีใครเป็นเพื่อนอย่างเงี้ยซวยถูกต้องป่ะแต่ในวันที่เรียนจบไปแล้วเนี่ยผมลองบอกเพื่อนเพิ่มเติมดูนะตอนแรกบอกแค่ 2-3 คนตอนที่ยังเรียนอยู่ม.6 พอจบม.6 ปุ๊บลองบอกเพื่อนอีกกลุ่มหนึ่งดูเป็นกว้างๆบอกในห้องเพื่อนในห้องไปดูว่าเป็นยังไงเนาะเพราะตอนนั้นเรียนจบไปแล้วมันไม่ได้บังคับอะไรกันแล้วมันไม่ได้อยู่ในสังคมบังคับแล้วพอบอกไปปุ๊บเนี่ยเพื่อนส่วนใหญ่เนี่ยไม่ค่อยเชื่อว่าเป็นนะณตอนนั้นยังอายุประมาณ17กันอยู่ด้วยเด็กวัย17เนี่ยอย่าไปคิดอะไรเยอะนะครับแต่เอาเป็นว่าส่วนใหญ่เขาไม่เชื่อว่าเป็นเขามองว่าผมนิสัยไม่ดีเป็นเพราะสันดานเสียมากกว่าแล้วเอาโรคมาเป็นข้ออ้างนี่คือสิ่งที่เพื่อนส่วนใหญ่เขามองแถมบางคนเนี่ยเพื่อนเนี่ยยังมองด้วยซ้ำว่าผมตั้งใจเป็นคือประมาณว่าแสดงว่าเป็นนึกออกป่ะประมาณว่าแบบดูแล้วเหมือนกับมันจงใจจะเป็นแบบนี้มากกว่ามันไม่ได้เป็นเพราะโรคอะไรแบบนี้มันไม่ได้ดูแล้วมันไม่ได้เป็นจริงๆแต่ดูแล้วมันจงใจจะเป็นมันจงใจจะกวนตีนมันจงใจจะอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าอะไรแบบนี้นะครับซึ่งอย่าไปเอาอะไรกับคนอายุ17เลยนะครับเพราะตอนนั้นก็ยังอายุ17-18กันอยู่ซึ่งในความเป็นจริงเนี่ยผมบอกเลยเนาะว่าแม้กระทั่งนักแสดงที่ถูกฝึกมาดีๆเนี่ยมันก็แสดงแบบนี้ไม่ได้ตลอด24 ชั่วโมงหรอกครับมันไม่ได้ตั้งใจแสดงนะครับมันเป็นจริงๆเนาะแต่ว่าเราอย่าเอาอะไรกับคนอายุเท่านั้นเลยเนาะอันนี้ก็มาเล่าให้ฟังเฉยๆว่าพอบอกเพื่อนไปปุ๊บเป็นยังไงเห็นไหมไม่มีประโยชน์นะครับบอกเพื่อนอายุ17ด้วยกันไม่มีประโยชน์ณตอนนั้นนะครับ
แต่ณตอนนี้อาจจะต่างแล้วนะครับด้วยสังคมมันต่างกันแล้วแต่ณตอนนั้นเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วไม่มีประโยชน์ทีนี้เนี่ยพอผมเรียนระดับชั้นมหาลัยเนี่ยเรียนปริญญาตรีนะครับตอนนั้นผมเรียนเอกบริหารธุรกิจซึ่งไม่มีประโยชน์เหมือนกันกับการที่จะไปบอกว่าเป็น Asperger syndrome ครับเพราะอาจารย์ก็ไม่ได้เข้าใจครูแล้วไม่ครูแล้วดิมหาลัยเป็นอาจารย์นะครับแล้วก็เพื่อนด้วยกันเนี่ยก็ไม่ได้เข้าใจนะครับคือถ้าเรียนเอกการศึกษาพวกเอกการศึกษาอะไรพวกนี้หรือว่าเรียนเอกจิตวิทยาพวกนี้อันนี้อาจจะพอบอกได้เนาะแต่พอมันเป็นบริหารธุรกิจปุ๊บอะมันไม่มีความจำเป็นต้องไปบอกเพราะบอกไปเขาก็ไม่ได้เข้าใจอยู่ดีนะทีนี้เนี่ยผมก็ใช้วิธีแบบเดิมเหมือนตอนสมัยมัธยมเลยก็คือตีเนียนไปเลยนะครับซึ่งแบบเดียวกันเป๊ะเลยครับเหมือนกันเลยก็คือเขาก็มองว่าเราเนี่ยเป็นคนที่มีนิสัยแปลกๆไม่เหมือนคนอื่นแล้วก็เป็นคนที่ไม่รู้หรอกเพื่อนมหาลัยเนี่ยไม่รู้ว่าเราเป็นอะไรแต่รู้แค่ว่าเราไม่ปกติเหมือนคนอื่นแล้วก็นั่นแหละเขาใช้เกณฑ์คนปกติมาตีตาเรานะว่าเราเป็นคนนิสัยไม่ดีนะครับสันดานเสียว่าง่ายๆนะครับก็คือเขาก็มองว่าเราเนี่ยเป็นคนที่มีนิสัยกวนตีนปากหมาตรงไปตรงมาซื่ออะไรเงี้ยพูดแต่เรื่องเดิมๆซ้ำๆวนๆอะไรแบบนี้ไม่เข้าใจมารยาทหรือว่าแบบคุยกับผู้หญิงไม่ดีอะไรเงี้ยอะไรก็ว่ากันไปนะครับก็คือว่าง่ายก็คือเขามองว่าเราสันดานเสียนั่นเองอะไรอย่างนี้เขาใช้เกณฑ์คนปกติมาตัดสินเราอะไรแบบนี้เนาะผู้หญิงก็จะกลัวด้วยอะไรแบบนี้เดี๋ยวค่อยไปเจาะลึกกันนะคือจริงๆเนี่ยมันต่างกันนิดนึงนะครับชั้นมัธยมกับมหาลัยเนี่ยคือเพื่อนจะมองว่าเราแปลกๆเหมือนกันอะไรแบบนี้เนาะจะมีปัญหาเหมือนกันแต่ว่าที่ต่างก็คือมัธยมเนี่ยมันเป็นโรงเรียนชายล้วนประถมมัธยมเนี่ยผมเรียนชายล้วนมาพอเป็นมหาลัยปุ๊บเนี่ยมันเป็นทุกเพศไงมันก็จะมีปัญหาได้นะครับโดยเฉพาะกับเพศหญิงเดี๋ยวเราค่อยไปเจาะรายละเอียดกันคือจริงๆแล้วเนี่ยผู้ชายอาจจะมีความรุนแรงกว่าผู้หญิงจะมีความอ่อนโยนกว่าแต่ว่าพออยู่กันจริงๆเนี่ยทั้งตัวผมแล้วก็จากเพื่อนหลายๆคนที่เป็น Asperger เหมือนกันเนี่ยอยู่กับผู้ชายจะดีกว่าอยู่กับผู้หญิงเพราะด้วยความที่ว่าพออยู่กับผู้ชายอ่ะมันอาจจะมีปัญหากันแต่มันด่ากันเคลียร์กันแล้วก็จบเลยแต่ผู้หญิงเนี่ยมันจะมีการแบบเอาอารมณ์ไปต่อนึกออกว่ามันจะมีเรื่องของปากไม่ตรงกับใจมันมีเรื่องของแบบการซ่อนเลนมีเรื่องของแบบอะไรอ่ะทุกอย่างอ่ะจะพูดยังไงดีมันมีเรื่องของที่ว่าแบบมันจะคิดต่อไปเรื่อยๆอ่ะแล้วมันจะไม่ตรงไปตรงมามีอะไรก็ไม่พูดกันตรงๆอะไรเงี้ยบางทีก็ต้องให้เดาเองอะไรแบบนี้ก็มีอะไรเงี้ยมันจะยากกว่ากันเยอะเลยเวลาอยู่กับผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยมันใช้ทักษะสังคมที่ยากกว่าอะไรแบบนี้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกนี้ส่วนใหญ่พวกผมเนี่ยหรือหลายๆคนที่เป็นกลุ่มออทิสติกเนี่ยพออยู่กับเพศหญิงเนี่ยจะมีปัญหาได้มากกว่าแม้กระทั่งเพศหญิงออทิสติกที่เป็นผู้หญิงด้วยกันเนี่ยอยู่กับผู้หญิงด้วยกันยังมีปัญหาได้มากกว่าเลยครับเนาะแต่ถ้าเป็นออทิสติกที่เป็นผู้ชายเนี่ยพออยู่กับผู้หญิงนั่นแหละก็จะเกิดปัญหาได้ง่ายกว่าอะไรแบบนี้ไม่ต้องไปไกลถึงขนาดจีบอะไรพวกนี้นะเอาแค่อยู่ด้วยกันเป็นเพื่อนเนี่ยยังมีปัญหากันเลยเนาะเดี๋ยวเราเข้าไปเจาะลึกกันในตอนปัญหากับผู้หญิงครับมันจะมีตอนหนึ่งอ่ะจะมีชื่อเกี่ยวกับว่าปัญหากับเพศตรงข้ามหรือปัญหากับผู้หญิงนะครับเดี๋ยวเราค่อยว่ากันมันอาจจะไม่เพศตรงข้ามโดยตรงนะครับแต่ว่ามันจะเป็นปัญหากับผู้หญิงเนี่ยเพราะว่าออทิสติกที่เป็นผู้หญิงด้วยกันก็มีปัญหากับผู้หญิงด้วยกันเหมือนกันอะไรแบบนี้เดี๋ยวเราค่อยไปเจาะในตอนนั้นกันเนาะว่ากลุ่ม Asperger เมื่อไปอยู่กับผู้หญิงแล้วเนี่ยจะเกิดปัญหาอะไรได้บ้างเนาะจากประสบการณ์ของผมเนาะเดี๋ยวเราค่อยไปเจาะกันในตอนนั้นอีกทีนึงครับจากข้อมูลทั้งหมดที่ผมพูดมาเนี่ยมันก็พอจะสรุปได้แล้วว่าถ้าคนที่มองไม่ออกเขาก็จะมองว่าเราเป็นคนที่มีนิสัยไม่ดีนิสัยแปลกๆแต่คนที่มองออกเขาก็จะรู้ว่าเราเป็นอะไรอย่างเช่นจิตแพทย์นะครับ OT นะครับครูการศึกษาพิเศษพวกนี้จะมองผมออกหมดว่าผมเป็นอะไรนะถึงไม่บอกเขาก็มองออกนะส่วนใหญ่จะมองออกแต่พอมาโตช่วงหลังๆเนี่ยอาจจะมองยากแล้วเพราะว่าเป็นน้อยแบบนี้เนาะแต่ถ้าสมัยก่อนอาจจะมองออกได้ง่ายกว่าอย่างนี้แต่ถ้าคนที่มองไม่ออกเขาก็จะมองไม่ออกเขาก็จะมองแค่ว่าเราแปลกๆไม่เหมือนคนอื่นแล้วก็นั่นแหละนิสัยแปลกๆอะไรแบบนี้แล้วก็เขาก็จะมองว่าเราเป็นคนนิสัยไม่ดีตีตาเรานะครับด้วยการที่เอาเกณฑ์ของคนปกติมาตัดสินเราว่าเราเป็นคนนิสัยไม่ดีนั่นเองนะผมก็เลยสรุปได้แล้วว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยช่างเหอะเนาะก็ด้วยความที่ว่าผมพ้นสังคมบังคับมาแล้วนะเรียนจบปริญญาตรีแล้วไม่กลัวอะไรแล้วนะครับมันพ้นสังคมบังคับมาแล้วในเมื่อมันเป็นแบบนี้ขึ้นมาบางครั้งในบางมุมเนี่ยอาจจะสู้ให้เขารู้ไปเลยดีกว่าว่าเราเป็นอะไรแบบนี้น่าจะเวิร์กกว่าเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยถ้าเขารู้ว่าเราเป็นอะไรเป็นเนี่ยมันก็เกิดได้หลายอย่างอาจจะเกิดการถ้ามองในด้านที่ไม่ดีนะครับอาจจะเกิดการดูถูกก็ได้ซึ่งปล่อยไปแต่คนแบบนั้นมันเป็นเรื่องของความคิดเขาเป็นเรื่องของ attitude เขาที่เขาคิดแบบนั้นแต่มันจะมีคนบางกลุ่มนะครับที่เขาอยากช่วยเหลือเราก็ไปเลือกจะไปอยู่กับคนกลุ่มนั้นแทนอะไรแบบนี้ที่เขาจะเข้าใจเขาเปิดใจเราไม่ต้องเข้าใจก็ได้ขอแค่เปิดใจก็ได้ซึ่งเราก็เลือกที่จะไปอยู่กับคนที่เขาเปิดใจกับเราอะไรแบบนี้เนาะผมก็เลยคิดแบบนั้นพอเรียนจบปริญญาตรีผมมองว่ามันพ้นสังคมบังคับมาแล้วและอีกอย่างก็คือผมจบปริญญาตรีผมมาเรียนปริญญาโทต่อเอกจิตวิทยาพัฒนาการผมเลยยิ่งเข้าใจเข้าไปใหญ่ว่าคนไทยขาดความรู้เรื่องนี้จริงๆพัฒนาการของเด็กปกติคนไทยก็ขาดแล้วพัฒนาการของเด็กพิเศษยิ่งขาดเข้าไปใหญ่ผมจึงตัดสินใจว่าถ้าแบบนั้นเรามีความรู้ทั้งประสบการณ์และมีความรู้ทั้งทฤษฎีที่เรียนจากในห้องเรียน
ทำไมเราถึงจะเก็บไว้คนเดียวล่ะเรามาแชร์ให้คนอื่นดีกว่าในเมื่อคนไทยขาดสิ่งนี้เรามอบข้อมูลสิ่งนี้ให้กับคนไทยให้กับสังคมไทยดีกว่าครับนี่คือสิ่งที่ผมตัดสินใจเมื่อวันที่พร้อมผมจึงตัดสินใจที่จะมาบอกเป็นสาธารณะในตอนอายุ25 ปีครับก็ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับข้อมูลที่มาที่ไปว่าทำไมผมถึงยอมบอกเป็นสาธารณะเนาะเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวเราไปตอนต่อไปนะครับที่จะไปเข้าเรื่องกันแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้ตอนต่อไปตั้งแต่ตอนที่3เนี่ยจะเป็นตอนที่เข้าถึงโรคโดยตรงแล้วนะครับจะเป็นตอนที่เจาะลึกในแต่ละด้านของโรคโดยตรงแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะไปลงรายละเอียดในแต่ละด้านของโรคกันเนาะจากเรื่องราวส่วนตัวของผมที่ผมได้พบเจอจากที่ผมได้พูดคุยกับคนที่เป็นแอสเพอร์เกอร์เป็นออทิสติกและจากที่ผมได้เรียนทั้งในห้องเรียนนะครับรวมไปถึงจากที่ผมได้พูดคุยกับคุณหมอมาตลอดด้วยผมจะเอามาแชร์ให้กับทุกท่านหมดเลยเพื่อเป็นประโยชน์กับทุกคนครับนี่คือแนวคิดดีๆจากพีสุรเชษฐ์หวังว่าข้อมูลนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนครับขอบคุณครับ